ล้ไปไหมอ่ะไหนมีอะไรอยู่ใน โอ้แล้วนั่งตรงนี้นะคะไหนมีอะไรข้างในเนี่ยเขาตั้งหมดทุกอย่างเลย ไหนไปโชว์พุงสิอยากดูโชว์พุงให้ไหนขอดูหน่อยสิคะพุงใหญ่ไหมอุ้ย